คนที่นอนน้อยกว่า5ชั่วโมงต่อวันนอนดึกตื่นสายตอนหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปเนี่ยอายุของหัวใจเนี่ยแก่กว่าอายุจริงถึง5ปีเลยทีเดียวคุณอายุ35แต่หัวใจของคุณอายุ40ปีไปแล้วนะการที่เรานั่งโต๊ะนานๆวันละ10ชั่วโมงเนี่ยอายุร่างกายเพิ่มขึ้นถึง8ปีอายุไม่ใช่แค่ตัวเลขบางคนอายุ50แต่ดูเหมือน30แล้วเราล่ะอายุจริงกับอายุร่างกายของเรามันตรงกันหรือเปล่าอันนี้ดูได้จากอะไรหมอเอมี่ต้องมีการตรวจเพิ่มเติมเช่นคนไทยเนี่ยมีอายุยืนเกิน100ปีเนี่ยเมืองไทยนะอันดับ5ของโลกอันดับ5ของโลกเหรอแต่อายุยืนแบบป่วยสมมตินะคนหนึ่งอายุ80ปีแล้วเสียชีวิต15ปีสุดท้ายต้องนอนติดเตียงกับอีกคนหนึ่งอายุ75ปีแล้วเสียชีวิตแต่2ปีสุดท้ายเนี่ยเพิ่งมาป่วยอยากเป็นคนไหนครับพื้นที่มันมีคนอายุเกิน100ปีเยอะมากๆเราจะเรียกว่าบูสโตนถ้าในเอเชียเราก็คือโอกินาวาโซนยุโรปเนี่ยก็จะมีอิตาลีกรีซเนี่ยเกาะมันเรียกว่าอิคาเรียเกาะนี้มันได้ฉายาเกาะคนลืมความตายอายุของคนในเกาะนี้เนี่ยมากกว่าคนยุโรปกันเองถึง10เท่าโอ้เขามีหลายปัจจัยที่ทำให้เขาอายุยืน1เขาเรียกว่ามีในทุก EP ทางทีมงานและหมอจะตั้งใจเพื่อหาข้อมูลรีเสิร์ชเกี่ยวกับเรื่องด้านสุขภาพที่เป็นประโยชน์และถูกต้องโดยจะเรียนเชิญแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเก่งๆมาแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันพอเข้าไปดูหลังบ้าน80%กว่าของคนที่เข้ามาชมคลิปเนี่ยไม่ได้กดติดตามหรือ subscribe ให้กับเรานะครับถ้าคุณคิดว่าคอนเทนต์แนวนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตาม subscribe เป็นกำลังใจให้หมอและทีมงานได้ทำคอนเทนต์ดีๆแนวสุขภาพแบบนี้ในอนาคตครับเพื่อเป็นการขอบคุณเมื่อไหร่เราถึง 200,000 subscriber ทางทีมงานจะ random 3 คนผู้โชคดีเพื่อมาปรึกษาสุขภาพกับหมอสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างประเทศก็สามารถทำได้ทางออนไลน์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doctor's Talk Podcast ที่หมอและผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพจะมาพูดคุยประเด็นเรื่องสุขภาพต่างๆทางช่อง 06This episode has English subtitle. Please click at the subtitle button. อยู่กับผมหมอจิมมี่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเวชศาสตร์ป้องกันและหมอเอมมี่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ป้องกันในช่วง100ปีที่ผ่านมาเนี่ยทางการแพทย์วิวัฒนาการไปค่อนข้างมากทำให้อายุขัยของคนเราเนี่ยมากกว่าเดิมช่วยได้ซ้ำนะแล้วเขาพบมาว่าอายุของเราเนี่ยมากกว่าเดิมถึง2เท่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรากลับมาดูเนี่ยการที่เรามีอายุมากกว่าเดิมเนี่ยแต่ช่วงท้ายของชีวิตต้องป่วยเป็นโรคไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจโรคเบาหวานโรคมะเร็งหรือนอนติดเตียงที่ต้องมีคนดูแลตลอดเวลาเนี่ยอันนี้มันคุ้มหรือเปล่าที่เราจะมีอายุยืนมากยิ่งขึ้นหมอเคยเจอเคสน้องอย่างนี้ปัจจุบันคนอายุยืนมากขึ้นแต่เป็นโรคมากยิ่งขึ้นด้วยเนาะบางคนอายุ22ต้องฉีดอินซูลินเพื่อควบคุมน้ำตาลแล้วหรือผู้หญิงบางคนเนี่ยทำงานอยู่ดีฮัตชิวนิดเดียวจามแค่ครั้งเดียวหมอนรองกระดูกปิ้นต้องเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เลยทีเดียวลองคิดดูนะถ้าคุณอายุ 50-60 ปีแต่คุณยังทำกิจกรรมได้คล่องแคล่วว่องไวเหมือนอายุ30ปีอันเนี้ยมันจะดีกว่าหรือเปล่าจริงๆก็ใช่นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าสมัยนี้คนก็อยู่คนเดียวมากขึ้นใช่ไหมไม่ค่อยแต่งงานเราต้องเลี้ยงดูตัวเอง 20-30 ปีเลยเรี่ยวแรงก็น้อยลงอย่างเงี้ยเชื่องช้ามากขึ้นเป็นโรคได้ง่ายขึ้นก็เลยต้องบอกว่าเอ๊ะแล้วถ้าเราจะอยู่อย่างเงี้ยเราจะอยู่ทำไงให้มีชีวิตสุขภาพที่ดีคุณภาพชีวิตที่ดีใช่ไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนอายุ70อยากนอนติดเตียงหรือตอนอายุ70อยากวิ่งเล่นกับลูกหลานคุณคือคนกำหนดเริ่มตั้งแต่วันนี้ทุกวันนี้เนี่ยอายุเฉลี่ยของคนมากยิ่งขึ้นด้วยเทคโนโลยีต่างๆมากมายแต่ถ้าสมมตินะเรามีคนไข้อยู่2คนคนหนึ่งอายุ80ปีแล้วเสียชีวิตกับอีกคนหนึ่งอายุ75ปีแล้วเสียชีวิตแต่คน80ปีเนี่ย15ปีสุดท้ายของชีวิตเนี่ยต้องนอนติดเตียงมีคนดูแลตลอดเวลากับคนที่เสียชีวิตตอนอายุ75แต่2ปีสุดท้ายเนี่ยเพิ่งมาป่วยแล้วเสียชีวิตหมอเอมมี่อยากเป็นคนไหนครับคือจริงๆ80ดูอายุยืนกว่านะแต่ว่าถ้าดูคุณภาพชีวิตก็คือไม่ได้เลย15ปีมันถือว่ายาวมากก็ต้องเลือก75ดีกว่าจริงๆก็ถึงแม้ว่าคนนึงเนี่ยอายุจะมากกว่าถูกไหมการปัจจุบันเนี่ยคนเราอายุมากขึ้นเรื่อยๆเฉลี่ยเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะเรื่องของการรักษาสุขภาพของเราดีมากยิ่งขึ้นถูกไหมครับเนาะอันนี้เราต้องมาดูถึงว่าการที่เรามีอายุยืนมากยิ่งขึ้นหรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า longevity คือการที่ทำให้เราเนี่ยมีอายุที่ยาวนานมากกว่าเดิมนะครับเนาะปกติเราจะดูอายุจากอะไรเลขบัตรประชาชนเนาะบัตรประชาชนคุณเกิดวันที่เท่าไหร่อันนี้คืออายุของคุณคนไทยอายุยืนที่สุดอายุเท่าไหร่ครับอายุยืนสุดหรอถึง100ปะถึง100เท่าไหร่คนไทยที่บันทึกเอาไว้เนี่ยเป็นผู้หญิงไทยอายุ133ปีกับ267วันอันนี้ต้องจำเลยนะอยู่นานมากหมอเอมี่อยู่ถึงไหมไม่ถึงไปไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูเนี่ยข้อมูลของกรมการปกครองนะครับเขาบอกว่าคนไทยเนี่ยมีอายุยืน
คนที่เกิน100ปีเนี่ยเมืองไทยนะอันดับ5ของโลกอันดับ5ของโลกอันดับ5ของโลกและ60ปีขึ้นไปเนี่ยอยู่ที่17ของโลกเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นบ้านเราเนี่ยสาธารณสุขการรักษาทางการแพทย์ดีถือว่าใช้ได้แต่อายุยืนแบบป่วยแบบป่วยด้วยแบบป่วยเข้าใจไหมคือเราอายุยืนมากยิ่งขึ้นแต่ยืนแบบป่วยนั่นเองก็คืออายุยืนมากขึ้นแต่คุณภาพชีวิตตอนท้ายๆไม่ค่อยโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีศัพท์ใหม่ขึ้นมาแล้วกันเนาะคำแรกก็จะเรียกว่า health span คำที่2เรียกว่า life span health span กับ life span มันต่างกันยังไงครับหมอเอมี่คืออันดับแรกเราต้องคุยก่อนว่าเรื่อง longevity คือเรื่องของอายุยืนเฉยๆแต่นอกจากอายุยืนแล้วว่าคุณต้องดูคุณภาพชีวิตก่อนว่าคุณภาพชีวิตของคนคนนั้นโอเคไหมเราก็เลยต้องดูคำว่า health span กับ life span ถูกปะ life span ก่อน life span คือคุณเกิดวันที่เท่าไหร่ตายเท่าไหร่เรียกว่า life span ก็คืออายุยืนแค่ไหนแค่นั้นเองดูจบก็คือดูจากปฏิทินวันเกิดเนาะแต่ health span เนี่ยหมายถึงว่าคุณเนี่ยจะมีชีวิตสุขภาพที่ดีที่ช่วยเหลือตัวเองได้เนี่ยถึงอายุเท่าไหร่ไม่ป่วยเป็นโรคไม่ป่วยเป็นโรคเช่นคุณอาจจะอายุยืน80ปีอย่างที่เมื่อกี้บอกไปแล้วก็พอ15ปีสุดท้ายเขาเข้าโรงพยาบาลหรือว่าต้องมีคนดูแลฉะนั้นจริงๆแล้วhealth span ของเขาก็คือ80ปีลบ15ปีเนาะก็คือจะได้แค่ประมาณ65ปีเองฉัน health span ของคนนี้ก็ได้แค่65ปีแต่อีกคนนึงอายุ75ปีใช่ไหมแล้วก็ป่วยแค่2ปีสุดท้ายฉัน health span ก็ได้ถึง73ปีฉันสิ่งที่สำคัญคือ health span ไม่ใช่ life span เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราต้องการมีคุณภาพชีวิตที่ดีช่วยเหลือตัวเองได้สามารถไปนู่นนี่ได้อันนี้จึงสำคัญคราวนี้ก็บอกว่าอ้าวแล้วสาธารณสุขล่ะมันสำคัญยังไงสาธารณสุขก็สำคัญตรงที่ว่าถ้าคุณมีการกินดีเนาะความเป็นอยู่ที่ดีมีการบอกว่าต้องออกกำลังกายโน่นนี่นั่นก็จะทำให้ health span คุณดีขึ้นแต่ life span ก็ดีขึ้นเช่นเดียวกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าการสาธารณสุขที่ดีจะทำให้เรามีทั้งวัคซีนป้องกันมียารักษาโรคเงี้ยแล้วก็มีเครื่องซัพพอร์ตการช่วยชีวิตตอนอยู่โรงพยาบาลแต่ health span เนี่ยคุณต้องมีการออกกำลังกายนะคุณต้องมีการกินอาหารที่ดีนะต้องดูแลตัวเองที่ดีฉะนั้นอันนี้จึงเป็นข้อแตกต่างกันชัดเจนระหว่าง health span กับ life spanจริงๆเนี่ยปัจจุบันเนี่ยคนเราควรมาดูเรื่องของ health span มากกว่าเดิมเนาะถ้าเราสมัยก่อนเนี่ยหรือ20ปีที่แล้วเนี่ยคนส่วนมากก็จะดูเรื่องของ life span เพราะว่าอยากอายุยืนเนาะไม่อยากตายเร็วดูแค่ตัวเลขอย่างจากที่ WHO เขาบอกว่าสมัยก่อน20ปีที่แล้วเนี่ยคนอายุ100ปีมีแค่100,000 กว่าคนเลยแต่ปัจจุบันพอผ่านมา20ปีเนี่ยมีมากถึง600,000 คนเลยมันเพิ่มมากกว่าเดิมเยอะเลยนะครับหมอเอมี่แต่ถ้าย้อนไปแต่ก่อนเนี่ยถ้าเราวิวัฒนาการยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยหมอเอมี่คิดว่าไลฟ์สเปนของคนสมัยก่อน20ปีที่แล้วมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่20ปีที่แล้วใช่ป่ะน่าจะสัก60ไหมใช่ก็ประมาณสัก60กว่าเนาะซึ่งสมัยก่อนอายุขัยที่60กว่าเนี่ยเราชนะอายุขัยควายนิดเดียวเองนะ ควายแค่นิดเดียวเองเหรอควายเนี่ยอายุขัยประมาณ 30-50 ปีแต่ตอนนี้เนี่ยณปัจจุบันเนาะอายุขัยของมนุษย์มันอยู่ที่70กว่า73เอาคร่าวๆแล้วกันซึ่งเราเนี่ย70กว่าเนี่ยมันเท่ากับช้างเลยทีเดียวใช่แล้วก็เข้ากับประมาณเต่าด้วยเต่านี่น่าจะเยอะกว่าเราเนาะเพราะเต่ามันอยู่ได้ประมาณ100กว่าปีเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมาดูว่าณปัจจุบันโลกของเรามันมีพื้นที่ที่ไหนในประเทศไหนบ้างที่มันมีคนอายุเกิน100ปีเยอะมากๆอันประเทศพวกนี้เราจะเรียกว่าบลูโซนนั่นเองบลูโซนเนี่ยเป็นประเทศที่เขานับประชากรแล้วเฮ้ยทำไมคนอายุยืนมากมันมีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้คนพวกนี้ถึงมีอายุยืนหมอเอมี่จริงๆต้องบอกก่อนว่าบลูโซนจริงๆไม่อาจจะไม่นับเป็นประเทศนะแต่ว่านับเป็นแอเรียหรือว่าพื้นที่นั้นๆที่ทำให้คนนี่เขาบอกว่าถ้าภาษาอังกฤษเรียกว่า sedentarian หรือว่าคนที่มียืนมากกว่า100ปีขึ้นไปค่อนข้างเยอะแต่ไม่ใช่แค่อายุยืนหรืออายุเยอะต้องมีโรคน้อยด้วยฉะนั้นบลูโซนก็เลยว่าเป็นเขตเหมือนกับว่าเจอ1อายุเยอะนะ2ก็คือค่อนข้างสุขภาพดีมากไม่ค่อยเป็นโรคเลยเขาก็เลยกำจัดแอเรียออกมาว่ามีที่ไหนบ้างถ้าในเอเชียเราที่โด่งดังมากๆก็คือโอกินาวาประเทศญี่ปุ่นหรือที่ญี่ปุ่นนั่นเองเพราะว่าอะไรเพราะคนญี่ปุ่นเนี่ยอาหารการกินค่อนข้างบาลานซ์ใช่ไหมกินพวกธัญพืชค่อนข้างเยอะกินพวกเนื้อปลาเนื้อขาแล้วก็อะไรพอเขาเป็นเกาะสมัยก่อนคือ transportation หรือเขาเรียกว่าอะไรการเดินทางไม่ค่อยโอเคคุณก็ต้องเดินเยอะทำอะไรเยอะอย่างเงี้ยมีโซเชียลค่อนข้างเยอะแบบว่ามีการบอกว่าเต้นรำมีการอะไรอย่างเงี้ยพบปะกันในผู้คนค่อนข้างดีเลยทำให้เขาอายุค่อนข้างดีถ้าเป็นในโซนยุโรปเนี่ยก็จะมีแถวพวกอิตาลีเนี่ยพวกกรีซบางพื้นที่ของเขาก็จะมีคนอายุเยอะเช่นเดียวกันเพราะอะไรเพราะอาหารการกินอีกเหมือนกันกรีซเนี่ยเกาะมันเรียกว่าอิคาเรียใช่อิคาเรียคราวนี้รู้ไหมว่าเกาะเนี่ยมันได้ฉายาอะไรฉายาอะไรเกาะคนลืมความตายคนลืมความตายเพราะว่าอายุของคนในเกาะนี้เนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับอายุของคนอเมริกามากกว่า2เท่าและมากกว่าคนยุโรปกันเองเนี่ยถึง10เท่าโอ้เลยเรียกว่าเป็นเกาะลืมความตายเพราะฉะนั้นคน
ที่อยู่ในบลูโซนพวกนี้เนี่ยจริงๆเขามีหลายปัจจัยที่ทำให้เขาอายุยืนมากเมื่อกี้หมอเอมี่ก็มาพูดแล้วหนึ่งเขาเรียกว่ามี movement ใช่ คือเขามีการขยับตลอดเวลาถูกไหมครับอันที่สองคือเขาเรียกว่า plant slate หมายถึงว่าอาหารหลักของเขาส่วนมากจะเป็นพวกพืชธัญพืชผักสดไม่มีสารเคมีและมีเนื้อสัตว์บ้างนะครับเนาะอันที่3คือมันมีคำว่า purpose ตื่นขึ้นมาเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าต้องมีอะไรที่ต้องไปทำมันต้องมีไปทำมันต้องมีแรงบันดาลใจชีวิตนี้ฉันจะทำอะไรถูกไหมครับอันที่4ก็คือ 80% rule 80% rule หมายความว่ากินแค่ 80% ก็พออันนี้เป็นการฝึกของโอกินาวะเลยนะของคนโอกินาวะเขาจะบอกว่าเวลาคุณกินอ่ะคุณไม่ควรกินจนอิ่มเพราะอะไรเพราะอิ่มแล้วคุณก็จะนอนใช่ไหมคุณก็จะค่อนข้างขี้เกียจฉะนั้นถ้าคุณต้อง active ตลอดเวลาคุณต้อง practice หรือว่าฝึกว่าคุณกินแค่ 80% 3/4 ก็พอของกระเพาะแล้วคุณต้องออกไปทำงานหรือทำอะไรแล้วเงี้ยฉะนั้นเขาก็เลยกินไม่เยอะเกินไปถูกต้องแล้วอันต่อมาคือ wine at 5 wine วันละแก้วแหวนไม่ต้องเยอะนะ แค่นี้ก็พอเพราะว่าอะไรเพราะกินแล้วอาจจะทำให้กระชุ่มกระชวยแล้วก็ไปงานโซเชียลไปพบปะผู้คนอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าคุณทำทุกอย่างดีอย่างเงี้ยแต่ว่า relationship หรือความสัมพันธ์เงี้ยกับสังคมไม่ค่อยโอเคก็สามารถมีปัญหาได้เช่นเดียวกันฉันพวกนี้เลยเป็นปัจจัยสำคัญว่าทำไมคนในบลูโซนเหล่านี้เขาถึงทำให้มีเขาเรียกว่า longevity หรืออายุยืนมากกว่าคนทั่วไปแต่ก็มีงานวิจัยบอกว่าจริงๆเราเนี่ยพันธุกรรมก็เกี่ยวข้องนะแต่พันธุกรรมประมาณกี่เปอร์เซ็นต์หมอจิมมี่คิดว่าน่าจะประมาณสัก 10% อะจริงๆ 20-30% ถ้า 20-30% หมายถึงว่าถ้าคุณมีพันธุกรรมที่ดีจากพ่อแม่คุณมีชัยประมาณ 20% นะที่อาจจะว่ามีอายุยืนมากกว่าคนอื่นแต่ถ้าคุณไม่ได้แบบมีพ่อแม่ที่อายุยืนคุณก็สามารถฝึกได้เช่นเดียวกันอย่าเสียใจคือพ่อแม่อายุสั้นไม่ได้หมายความว่าคุณจะอายุสั้นใช่ก็คือคุณสามารถบอกว่าปฏิบัติตัวที่ดีได้ไม่ว่าจะเป็นที่เราว่าการกินที่ดี movement ที่ดีความเครียดให้น้อยนอนหลับให้ดีพวกนี้ก็คือสามารถช่วยทำให้คุณอายุยืนได้เช่นเดียวกันอายุเป็นแค่ตัวเลขไม่ใช่แค่คำคลาสสิกบางคนอายุ50แต่ดูเหมือน30เพราะร่างกายของเขาอะเด็กกว่าอายุจริงของเขาแล้วเราล่ะอายุจริงกับอายุร่างกายของเราอะมันตรงกันหรือเปล่าอันนี้ดูได้จากอะไรหมอเอมี่จริงๆเขาบอกว่าเวลาเราดูอายุอ่ะมันจะดูได้2แบบเนาะแบบแรกเขาเรียกว่า chronological age หมายถึงอะไรคุณเกิดปีอะไรอายุเท่าไหร่ดูตามปฏิทินเป๊ะๆเลยเช่นถ้าเราเกิดปี 2000 ปัจจุบันก็คืออะไรอายุ25ถูกปะแต่ว่า biological age ก็คืออะไรรูปร่างคุณหน้าตาดูเป็นยังไงเซลล์คุณอายุเท่าไหร่อวัยวะคุณอายุเท่าไหร่อันนี้คือต้องดูฟังก์ชันของเซลล์ก่อนว่าจริงๆแล้วร่างกายคุณเนี่ยตอนนี้อายุเหมือนคนอายุเท่าไหร่ชั้นส่วนใหญ่พวกนี้แล้วเวลาเราดู biological age จะดูว่าเซลล์ที่แท้จริงของคุณตอนนี้อายุเท่าไหร่ต้องมีการตรวจเพิ่มเติมเช่นจะดูค่าการอักเสบก็ได้อย่างเงี้ยจะดูเรื่องเทโลเมียร์ก็ได้ถูกไหมคะหรือว่าจะดูในเรื่องของ methylation คือการเปิดปิดของยีนก็ได้พวกนี้จะเป็นตัวบ่งบอกว่าจริงๆแล้วตอนนี้ร่างกายคุณอายุเท่าไหร่ฉะนั้นอายุของคุณณตอนนี้กับร่างกายของคุณว่าแก่เท่าไหร่อาจจะไม่เท่ากันอย่างเมื่อกี้หมอเอมี่มาคือเรื่องของอายุความเป็นจริงอย่างเช่น chronological age ที่เราดูตามบัตรประชาชนหรือวันเกิดของเราอันนี้เนี่ยจริงๆเราก็เอามาใช้ในทางการแพทย์เนาะว่าคัดกรองมะเร็งอายุเท่าไหร่หรือว่าต้องไปตรวจอะไรอายุเท่าไหร่อายุเท่านี้มีเสี่ยงเป็นโรคนี้อันนี้เราใช้ทางการแพทย์แต่จริงๆแล้วถ้าเรามามุมมองเรื่องของ biological age ก็คือเรื่องของอายุความเป็นจริงในร่างกายของเราเซลล์ของเราอันนี้ที่จริงมันก็มีประโยชน์เหมือนกันนะซึ่งมันถ้าเราตรวจมันออกมาเนี่ยที่จริงมันก็อาจจะสามารถบ่งบอกถึงความเสื่อมเซลล์ของเราหรือความเป็นไปได้ในอนาคตที่เราอาจจะเป็นโรคเรื้อรังโรคอะไรขึ้นมาในอนาคตเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยก็ตรวจได้เหมือนกันไม่ใช่แค่ตรวจของทั่วไปถูกไหมครับเนาะอย่างเมื่อกี้ที่หมอมีพูดมานะครับเนาะการตรวจเรื่องของ biological age เนี่ยเราสามารถตรวจเรื่องของเทโลเมียร์ได้คราวนี้ถ้าคุณมีเทโลเมียร์ที่สั้นกว่าคนอายุเท่ากันคุณก็จะมีอายุร่างกายที่แก่กว่าและเทโลเมียร์ที่สั้นไปแล้วเนี่ยมันสามารถกลับมายาวได้หรือเปล่าหมอเอมี่จริงๆขออธิบายก่อนแล้วกันว่าเทโลเมียร์คืออะไรเพราะคนหลายคนอาจจะไม่เข้าใจเนาะก็คือร่างกายของเราในเซลล์เนี่ยมันจะมี DNA ก็คือมีนิวเคลียสใช่ป่ะแล้วก็ DNA ก็คือสิ่งที่เราได้จากคุณพ่อคุณแม่มาส่งมาให้เราเนาะ DNA เนี่ยเวลาที่มันอยู่ในเซลล์มันก็จะพันเป็นปลาตั้งโกพอตั้งโกก็เรียกว่าโครโมโซมละกันคราวนี้โครโมโซมของเรามีหน้าที่อะไรก็คือว่าเวลาเซลล์มันจะต้องมีการแบ่งเซลล์หรือว่าโตไปขยายเซลล์ของเราเนี่ยเนาะก็คือมันจะต้องมีการทำให้เซลล์1กลายเป็นเซลล์2เซลล์2เป็นเซลล์4ถูกปะเวลาเราที่จะแบบว่าแบ่งเซลล์มันต้องใช้เทโลเมียร์ก็คือปลาตั้งโกถูกไหมตรงสุดท้ายของเซลล์ X เนาะก็คือถ้าคุณยิ่งแบ่งเซลล์มากขึ้นตัว X จะค่อยๆสั้นลงมากขึ้นเรื่อยๆฉันก็เลยบอกว่าถ้าคุณอายุน้อย
ปาต้องโกะคุณอะสุดท้ายมันต้องยาวนิดนึงแต่ถ้าคุณอายุยิ่งมากแบบว่าคุณยิ่งต้องแบ่งเซลล์ไปเรื่อยๆแบ่งเซลล์ไปเรื่อยๆใช่ไหมเพื่อจะทำให้มันทำงานปาต้องโกะคุณก็จะสั้นลงเรื่อยๆสั้นลงเรื่อยๆอันนี้เป็นหน้าที่ของเทโลเมียร์เขาคราวนี้ก็บอกว่าเอ๊ะแล้วสิ่งนี้ถ้าสมมติว่าเราอายุ30ละกันปาต้องโกะคุณก็ต้องมีความยาวเท่ากับคนอายุ30แต่ถ้าสมมติว่าคุณเนี่ยวันๆคุณก็ไปตรวจมาฉันอยากรู้ว่าฉันอายุเท่าไหร่เหมือนร่างกายฉันอะ biological age เท่าไหร่ปรากฏว่าตรวจมาอ้าวเหมือนคนอายุ50เลยก็แปลว่าปาต้องโกะคุณสั้นกว่าคนทั่วไปไงพอปาต้องโกะของคุณสั้นก็แบบคนทั่วไปหมายถึงว่าอะไรความสามารถของเซลล์คุณที่จะแบ่งตัวก็จะได้ลดลงหมายความว่ายิ่งสั้นเซลล์คุณยิ่งเสื่อมละจะตายได้ง่ายความหมายคืออย่างนั้นในทางกลับกันถ้าปาต้องโกะของคุณยาวมันก็สามารถที่จะแบ่งเซลล์ไปได้เรื่อยๆหรือซ่อมแซมร่างกายได้มากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเทโลเมียร์ของคุณยาวคุณก็จะมีอายุที่ยืนมากยิ่งขึ้นเปรียบได้ว่าแบบนั้นแต่คราวนี้ก็ต้องบอกว่าอ้าวแล้วอันนี้เราถามว่าถ้ามันสั้นไปแล้วอย่างเงี้ยเราจะสามารถทำยังไงได้บ้างใช่ไหมกลับมาใหม่อะไรบ้างที่ทำให้เทโลเมียร์สั้นได้เนาะเช่น1พักผ่อนไม่เพียงพอนอนก็ไปนอนตอนเช้าไม่นอนให้ครบ 7-8 ชั่วโมงที่เราพูดกันถูกปะออกกำลังกายก็ไม่ออกนั่งทำงานทั้งวันอะไรเงี้ยกินอาหารก็ห่วยกินแต่ของทอดของมันเนาะทั้งดื่มเหล้าด้วยทั้งสูบบุหรี่ด้วยสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้ร่างกายคุณต้องซ่อมมากยิ่งขึ้นพอซ่อมมากยิ่งขึ้นก็ทำให้เทโลเมียร์คุณยิ่งสั้นลงเรื่อยๆฉะนั้นคุณตัดปัจจัยอะไรก็ตามที่ทำให้ร่างกายคุณต้องซ่อมแซมเยอะๆตัดปัจจัยมันทิ้งซะก็จะทำให้เทโลเมียร์ของคุณกลับมายาวได้ฉะนั้นกินอาหารที่ดีถูกปะกินโปรตีนให้ถึงสารอาหารให้ถึงก็ทำให้ร่างกายมันสามารถไม่ต้องซ่อมแซมเยอะเกินไปอะไรก็ตามที่ทำให้คุณนอนหลับดีอย่างเงี้ยพักผ่อนให้ถึงก็ฮอร์โมนทำงานก็ทำให้เทโลเมียร์มันยาวขึ้นได้ถูกปะเอากำลังกายให้ถึงก็ช่วยได้ฉะนั้นอะไรก็ตามที่ทำให้เรามีสุขภาพชีวิตที่ดีขึ้นสามารถยืดเทโลเมียร์ได้หมดเลยแล้วคราวนี้มันมีเขาเรียกว่าปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้เรามีอายุแก่มากยิ่งขึ้นแก่มากยิ่งขึ้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเอจจิ้งความแก่จริงๆต้องบอกว่าเป็น process เนาะกระบวนการธรรมชาติเพราะทุกคนต้องแก่ไม่มีใครสามารถเกิดมาแล้วหนุ่มสาวไปตลอดชีวิตได้ถูกปะฉะนั้นเอจจิ้งก็เลยเป็นเรื่องปกติที่เราต้องเจอแต่ถ้ามันแก่ก่อนวัยล่ะหรือว่าถ้ามันแก่แล้วเป็นโรคเราสามารถที่จะป้องกันได้ไหมเมื่อกี้เราพูดเกี่ยวกับเรื่องของเทโลเมียร์ใช่ป่ะที่เราจะได้รู้ว่าร่างกายของเราเนี่ยมันแก่กว่าชีวิตจริงๆอายุของเราจริงๆไหมเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเทโลเมียร์เนี่ยเป็นหนึ่งในปัจจัยเนาะที่เราเรียกว่า hallmark of aging hallmark of aging คืออะไรก็คือว่ามันมีทั้งหมด12ปัจจัยณปัจจุบันนะ12ปัจจัยว่า12ปัจจัยเนี้ยแหละที่เป็นสาเหตุทำให้เราแก่แต่ว่า12ปัจจัยเนี้ยมันอาจจะมีอัปเดตมากขึ้นก็ได้เพราะว่ามันเพิ่งแบบว่าอัปเดตมาแค่ 2-3 ปีนี้เองเนาะ12ปัจจัยเนี้ยหนึ่งในนั้นคือเรื่องของเทโลเมียร์ก็อย่างที่หมอเอมี่พูดมาเนาะเรื่องของการค้นคว้างานวิจัยมันอัปเดตไปเรื่อยๆซึ่งณปัจจุบันเนี่ยสาเหตุของการแก่หรือความชรามีทั้งหมด12ปัจจัยซึ่งสมัยก่อนมี8เนาะแล้วเขาก็เพิ่มมาเรื่อยๆปัจจุบันมันเลยเยอะมากขึ้นเนาะเป็น12อันซึ่งถ้าโดนดู12อันเอาแบ่งง่ายๆไอสาเหตุเนี่ยมันแบ่งได้2อย่างก็คือสาเหตุที่มันเกิดจากภายในจากตัวเราเองไม่ว่าจะเป็นเซลล์เทโลเมียร์ต่างๆนะครับเนาะการนู่นนี่นั่นแต่อีกอันนึงก็คือจากภายนอกไม่ว่าจะเป็นสารเคมีอะไรต่างๆนะครับเนาะอีกตัวหนึ่งที่อยู่ใน hallmark of aging ก็คือเรื่องของ dysbiosis หรือความเขาเรียกว่าความผิดปกติของจุลินทรีย์ในลำไส้ของเรานะครับเนาะเราต้องมาดูตั้งแต่ตอนที่เราเด็กตอนเด็กๆกับตอนโตหมอเอมี่ว่าในจุลินทรีย์ในลำไส้เราเหมือนเดิมหรือเปล่าไม่มีทางเลยถูกไหมเพราะว่าจุลินทรีย์ของเด็กมันก็ขึ้นกับว่าตอนที่อยู่ในท้องแม่มีจุลินทรีย์อะไรถูกไหมครับพอเราเติบโตมาเรื่อยๆแต่ละคนใช้ชีวิตไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นจุลินทรีย์ในร่างกายของเราพอมีอายุมากขึ้นมันก็ขึ้นกับ1พฤติกรรมของคุณอาหารของคุณและไลฟ์สไตล์ของคุณจุลินทรีย์ในลำไส้ก็เปลี่ยนไปมากเรื่อยๆคราวนี้เนี่ยพอมาอายุเรื่องของมีอายุมากขึ้นเรื่องของความแก่เนี่ยปรากฏเขาค้นพบว่าจุลินทรีย์ที่ลำไส้บางตัวหายไปอย่างลดน้อยลงอย่างเช่นตัวแรกเลยเรียกว่า lactobacillus ลดน้อยลงนะครับเนาะอันที่2คือ bifidobacterium พวกนี้เนี่ยมันลดน้อยลงในผู้สูงอายุเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะมีอายุยืนเราก็ต้องอาจมาปรับเรื่องของจุลินทรีย์ในลำไส้เพราะจุลินทรีย์ในลำไส้มันสำคัญมากมันคือเรื่องของการย่อยอาหารการดูดซึมระบบภูมิคุ้มกันเยอะแยะมากมายคราวนี้ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่แค่ dysbiosis เนาะหรือว่าการกินมันมีมากกว่านั้นอีกจิมมี่รู้ไหมว่า3ใน4ของคนทั่วโลกเนี่ยเสียชีวิตจากโรคเรื้อรังที่เราสามารถป้องกันได้หนึ่งในปัจจัยสำคัญอีกอันนึงของ hallmark of aging ก็คืออะไรก็คือการอักเสบเนาะเพราะว่าอะไรอย่างที่เรารู้มาเนี่ยคนปัจจุบันเนี่ยมีปัญหาเรื่องของโรคเรื้อรังเยอะมากหรือว่า NCD เพราะว่าอะไรเพราะว่ามีการอักเสบนี่แหละเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เกิดเขาได้ถามว่าการอักเสบเกิดจากอะไรได้บ้างเนาะ
อย่างที่คล้ายๆกันเลย1ถ้าคุณนะไปอยู่ในช่วงที่มี PM เยอะๆทำให้เกิดการอักเสบใช่ไหมไม่ว่าคุณจะเป็นภูมิแพ้ไม่ว่าคุณจะแบบว่าติดหวัดไม่สบายพวกนี้คือการอักเสบหมดเลยฉันก็ทำให้คุณมีปัญหาได้2ก็คือถ้าคุณนอนหลับไม่ดีพักผ่อนไม่ถึงมีความเครียดเยอะก็ทำให้เกิดการอักเสบได้3ถ้าคุณติดเชื้อก็ทำให้เกิดการอักเสบได้4ถ้าคุณกินอาหารห่วยก็ทำให้เกิดการอักเสบได้ฉันอะไรก็ตามที่มันไม่ดีต่อร่างกายเป็นการอักเสบหมดเลยแล้วก็การอักเสบแบบนี้แหละทำให้ร่างกายจะเป็นต้องซ่อมแซมพอซ่อมแซมก็ทำให้เทโลเมียร์คุณสั้นอย่างที่เราเคยบอกไปก่อนหน้านั้นก็เลยทำให้ร่างกายเราเนี่ยแก่เสื่อมเร็วกว่าเดิมเนาะคราวนี้ก็เลยบอกว่าเอ๊ะแล้วถ้าอย่างที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นว่า PM ในบ้านเราค่อนข้างเยอะใช่ไหมฉะนั้น PM 2.5 เนี่ยเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เราแบบว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพมีความแก่ได้เยอะมากเลยเราเลยจะเป็นต้องป้องกันในพาร์ทนี้ด้วยเช่นเดียวกันเมื่อกี้ที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยมี3ข้อเนาะก็คือ1เรื่องเทโลเมียร์2เรื่องของลำไส้เนาะ3เรื่องของการอักเสบเรื้อรังแต่จริงๆแล้วอีก9อันเรายังไม่ได้คุยเลยเพราะมันค่อนข้างลึกมากแต่จริงๆแล้วก็คุยกันได้แต่ว่าถ้าผู้ชมคนไหนสนใจนะคะก็สามารถคอมเมนต์ได้เพิ่มเติมแล้วก็พวกหมอเนี่ยจะได้อธิบายให้ฟังเพิ่มเติมได้ค่ะคราวนี้ที่ฟิตเนสเนี่ยมันก็จะมีเครื่องวัดเนาะไอ้เครื่องเนี่ยมันสามารถวัดว่าระบบการเผาผลาญของเราเท่ากับคนอายุเท่าไหร่ไอ้พวกนี้มันสามารถเชื่อได้หรือเปล่าว่ามันบ่งบอกว่าตอนนี้ระบบการเผาผลาญของคุณเท่ากับอายุเท่านี้ในฟิตเนสต่างๆเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าเครื่องที่เราเอามาใช้เราเรียกว่าเป็นพวกบอดี้สแกนละกันเนาะเพราะว่าการบอดี้สแกนคืออะไรก็คือว่าการที่คุณขึ้นไปวัดแล้วก็ใช้เหมือนกระแสไฟฟ้าวัดดูว่าตอนนี้สัดส่วนร่างกายคุณมีกล้ามเนื้อเท่าไหร่มีน้ำเท่าไหร่มีไขมันเท่าไหร่กระดูกประมาณเท่าไหร่เนี่ยเพื่ออะไรเพื่อจะให้ดูว่าตอนนี้ร่างกายของคุณเนี่ยกล้ามเนื้อมีอยู่มากน้อยแค่ไหนน้ำหนักคุณโอเคไหมซึ่งสามารถเป็นหนึ่งในตัวของ biological age ได้ว่าตอนนี้ร่างกายของคุณเทียบกับคนอายุเท่าไหร่จริงๆแล้วถ้าทางการแพทย์จริงๆแล้วมันมีวิธีการที่จะตรวจเรื่องของ biological age หรือว่าอายุของร่างกายเราจริงๆด้วยวิธีไหนบ้างครับจริงๆมันมีหลายวิธีก็คือเขาบอกว่าการที่เราดูเรื่องของกล้ามเนื้อเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นแต่ว่าของกล้ามเนื้อมันไม่ใช่แค่ดูแค่การเป็นนั่งไปดูนะ คุณต้องดูก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยความแข็งแรงมีมากน้อยแค่ไหนมันเรียกว่าการเหมือนแบบทดสอบความฟิตของร่างกายสมรรถภาพของร่างกายเช่นคุณก็ไปเดินสายพานใช่ไหมแล้วก็ไปวัด VO2 max ของปอดอย่างเงี้ยว่าปอดคุณตอนนี้หายใจแลกเปลี่ยนก๊าซได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นถูกไหม2ดูเรื่องหัวใจว่าตอนที่คุณแบบหัวใจเต้นแรงๆเงี้ยขึ้นลงโอเคไหมการหายใจโอเคไหมหรือแม้กระทั่งการที่คุณกำลูกบอลแล้วบีบ gripping strength เนี่ยก็เป็นหนึ่งในดูว่าตอนนี้ร่างกายคุณโอเคหรือเปล่าฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นการดูของภายนอกก่อนว่าคุณโอเคไหมอันดับที่2ดูจากอะไรได้เพิ่มเติมก็คือการเจาะเลือดเนาะการเจาะเลือดเนี่ยมันมีหลายมาร์กเกอร์มากๆหรือว่าเป็นหลายตัวปัจจัยที่ทำให้ดูเช่นค่าการอักเสบเนาะดูเรื่องเทโลเมียร์ดูเรื่องของฮอร์โมนดูเรื่องของฮอร์โมนก็ได้เนาะหรือว่าดูเรื่องของลำไส้ที่เราพูดไปก่อนนั้นเนี่ยก็ได้สิ่งเหล่านี้เป็นตัวมาบอกว่าตอนนี้ร่างกายของคุณเนี่ยโอเคหรือเปล่ามีการอักเสบอะไรไหมมีต้องซ่อมแซมอะไรไหมเพราะว่ายิ่งถ้าคุณอักเสบเยอะคุณต้องซ่อมแซมเยอะมากๆผิดปกติอย่างเงี้ยก็จะทำให้ร่างกายคุณแก่เร็วฉะนั้นการที่เราเจาะเลือดมาดูฮอร์โมนอะไรต่างๆก็สามารถเป็นหนึ่งในตัวบอกได้ว่าตอนนี้ร่างกายคุณแก่มากน้อยแค่ไหนก็อย่างที่เขายกตัวอย่างเลยละกันคนหลายคนมันจะเจาะแล้วมันดูฮอร์โมนแล้วมันบอกถึงความแก่ยังไงหลายคนอาจจะไม่เข้าใจคราวนี้การอย่างเช่นเราจะไปเจาะเลือดตรวจเรื่องของฮอร์โมนคราวนี้ฮอร์โมนเนี่ยพอคุณเป็นช่วงวัยรุ่นฮอร์โมนมันก็จะสูงถูกไหมเขาเรียกว่าฮอร์โมนพลุกพล่านมันพีคเยอะที่สุดเลยเพราะฉะนั้นช่วงนั้นถ้าคุณไปเจาะเลือด25หรือ30อย่างเงี้ยฮอร์โมนก็จะสูงมากแต่พอคุณมีอายุมากขึ้นเรื่อยๆแก่ตัวมากขึ้นเรื่อยๆหรือว่ามีปัจจัยทางโรคต่างๆฮอร์โมนไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนความเครียดฮอร์โมนไทรอยด์หรือฮอร์โมนเพศและสุดท้ายคือฮอร์โมนการเจริญเติบโตโกรทฮอร์โมนมันจะค่อยๆทำงานช้าลงหรือแย่ลงหรือต่ำลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นมาร์กเกอร์ที่หมอเนี่ยสามารถเอามาดูว่าเฮ้ยทำไมมันแก่เร็วกว่าร่างกายของคุณผิดปกติหรือเปล่ามันมีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ฮอร์โมนของคุณมันเสื่อมเร็วมากจนเกินไปหรืออันง่ายๆเลยที่บอกว่าส่วนใหญ่คนทั่วไปจะไปตรวจสุขภาพแล้วเจอคืออะไรการวัดดูคอเลสเตอรอลไงถูกไหมหรือว่าการวัดดูน้ำตาลเพราะว่าอะไรเพราะถ้าคุณยิ่งแก่ตัวมากขึ้นเนาะยิ่งมีความเสี่ยงเป็นโรคเรื้อรังที่เราพูดไปก่อนหน้านี้ฉันก็แปลว่าเบาหวานก็อาจจะมานะคอเลสเตอรอลสูงก็อาจจะมานะฉะนั้นการที่เราเจาะดูพวกนี้เป็นหนึ่งในตัวบอกเลยว่าตอนนี้คุณเริ่มมีผิดปกติของร่างกายแล้วหรือยังและที่สำคัญก็คือการอักเสบอย่างที่บอกไปว่าสมัยก่อน20กว่าเนี่ยการอักเสบอาจจะแบบได้สมมตินะค่า ESR อาจจะปกติเลยได้แบบแค่ 2-3 ESR คือการอักเสบฉับพลันแต่ถ้าสมมติว่าคุณไปเจาะอยู่ได้ประมาณครับ40-50เนี่ยแปลว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติแน่นอนอาจจะเป็นบาดเจ็บก็ได้ติดเชื้อก็ได้เนาะหรือว่ามีอะไรผิดปกติของเซลล์อย่างเงี้ยก็แปลว่าเราอาจจะเริ่มมีปัญหาเรื่องโรคเรื้อรังแล้ว
ถ้าพูดถึงเทคโนโลยีในการย้อนวัยเนี่ยหลายคนน่าจะรู้จักคนนี้แน่นอนก็คือไบรอัน จอห์นสันคือเป็นมหาเศรษฐีที่พยายามย้อนวัยตัวเองให้ดูเด็กมากกว่าเดิมโดยลูกชายเขาก็อยู่เนาะเขาดูเด็กกว่าลูกชายเขาซะด้วยซ้ำ คือตรวจออกมาเนี่ยเขาบอกว่าอัตราการเสื่อมของเซลล์เขาเท่ากับคนอายุ20 ปีแล้วแบบเสื่อมช้ากว่าถึง 99% เลยทีเดียวคราวนี้เนี่ยคำถามคือนี่คือนวัตกรรมที่เปลี่ยนแปลงอนาคตของคนได้จริงหรือเป็นแค่การสร้างกระแสหมอเอมี่ว่าไงบ้างครับจริงๆก็ต้องบอกว่าของเขาก็มีข้อดีเนาะค่อนข้างเยอะมากเลยแล้วก็บอกว่าแต่ว่าก็มีข้อเสียในข้อเสียอันแรกที่อยากพูดถึงก็คือเรื่องเงินก่อนเพราะเขาใช้เงินเยอะมากๆถ้าจำไม่ผิดประมาณ60 ล้านบาทต่อปีนะคือปีนึงเราหาไม่ได้เยอะขนาดนั้นเลยเขามาดูข้อดีของเขาก่อน คือเรื่องอันแรกที่ทำให้สุขภาพเขาดีแล้วเขาย้อนวัยได้ขนาดนี้คือเรื่องของพฤติกรรมของเขาไลฟ์สไตล์ของเขาแล้วกันนะครับเนาะหมอไปนั่งอ่านมาว่าเขาไปทำยังไงบ้างที่ทำให้อายุของเขาอายุขัยของเขาและอายุร่างกายของเขามันลดน้อยลงอย่างแรกเลยเรื่องของการนอนเขาให้ความสำคัญกับการนอนเนี่ยอันดับหนึ่งเลยนอนเนี่ยเขานอนเป็นเวลาสม่ำเสมอเขานอน2 ทุ่มแล้วเขานอน2 ทุ่มหรอหมอเอมี่2 ทุ่มบางทียังกินไม่เสร็จเลยกินไม่เสร็จเลยเนาะเขานอน2 ทุ่มทุกวันอันที่2คือห้องมืดนะครับเนาะและก่อนนอน1 ชั่วโมงเนี่ยเขาเรียกว่า cool down คือเขา relax มีการนั่งสมาธิไม่ดูทีวีลดความเครียดอาจจะแค่นั่งอ่านหนังสือเฉยๆเท่านั้นอุณหภูมิของในห้องต้องเหมาะสมและอีกอันนึงที่เขาเขียนต้องนอนคนเดียวด้วย อันนี้คือเรื่องของการนอนอันที่2คือเรื่องของอาหารการกินที่มันรองสำคัญมาจากการนอนอาหารการกินของเขาเนี่ยเขาอดอาหาร 16-18 ชั่วโมงต่อวันแล้วเขากินเป็นเวลาเป๊ะๆอาหารที่เขากินส่วนมากเนี่ยเป็นอาหารที่ไม่ปนเปื้อนสารเคมีเลยนะครับเนาะเน้นเรื่องของพืชผักธัญพืชถั่วเป็นหลักแล้วก็มีเนื้อสัตว์บ้างนะครับเนาะแล้วก็ไม่มีอาหารแปรรูปไม่มีน้ำตาลไม่มีการผสมนมเลยเด็ดขาดนะครับเนาะนี่คือเรื่องของอาหารการกินอันที่3ก็คือเรื่องของการออกกำลังกายการออกกำลังกายเขาออกกำลังกาย6 ครั้งต่อสัปดาห์ครั้งละ1 ชั่วโมงและการออกกำลังกายไม่ซ้ำกันเลยมีการเปลี่ยนเรื่องของการใช้เวทเทรนนิ่งคือใช้แรงต้านการใช้เรื่องของการวิ่งคาร์ดิโอหรือการยืดเส้นยืดสายเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายเขาหลากหลายหมอเห็นว่าอันนี้เนี่ยเห็นด้วยเรื่องของไลฟ์สไตล์ของเขามันจริงเพราะเขาดูแลสุขภาพได้ดีมากแต่ทำได้หรือทำไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งเนาะแต่มันคือค่อนข้างดีเลยทีเดียวคือจริงๆก็บอกว่าไลฟ์สไตล์เขาที่ไปอ่านมาเหมือนกันนะคือเขาบอกว่าเขาจะมีเป็นโปรโตคอลของเขาอย่างเงี้ยที่เขาบอกว่าเขาทำอะไรบ้างจริงๆก็ค่อนข้างเห็นด้วยว่าของเขาทำมาค่อนข้างดีบ้างแต่ถามว่าข้อเสียมันคืออะไรก็คือว่าคนทั่วไปใครจะมีเวลาการแบบว่าจัดแจงเวลาอย่างนั้นทั้งวันถูกไหมคุณตื่นก็ต้องตื่นตี 5อย่างเงี้ยสมมติคนทั่วไปตื่นตี 5มาก็ต้องออกมารถติดแล้วก็ต้องเผชิญกับหน้าที่การงานที่เราต้องทำฉะนั้นบางทีของเขาว่าตารางมันอาจจะค่อนข้างสุดโต่งไปนิดนึงสำหรับคนที่มีเวลาเนาะสามารถมีตังค์ด้วยที่สามารถดูแลสุขภาพได้เต็มที่เราก็อาจจะเอามาอัดแอปและการเอามาเปลี่ยนแปลงดูว่าถ้าสมมติของเขาเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเราสามารถเอาอะไรมาใช้ได้บ้างเช่นว่าคุณอาจจะตื่นเท่านี้โมงได้ไหมกินข้าวโอเคไหมอย่างเงี้ยได้ไหมเนาะแล้วก็เหมือนกับเอาออกกำลังกายอย่างเงี้ยบางคนก็ไม่สามารถแบบว่าไปยิมไปหาเทรนเนอร์ได้ตลอดเวลาใช่ปะเราก็สามารถออกกำลังกายในสิ่งที่เราออกได้ไหมอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะว่าบางทีบางอย่างถ้ามันทำมากเกินไปจนเราซัพพอร์ตไม่ไหวมันก็เกิดความเครียดเปล่าๆก็เลยบอกว่าของเขามันโอเคนะแต่คุณต้องมาอัดแอปเปลี่ยนแปลงให้เหมาะกับตัวคุณเองด้วยเช่นเดียวกันอันดับที่2เนี่ยนอกจากที่สิ่งที่หมอจะมีพูดมาทั้งหมดแล้วเนี่ยอีกอันนึงที่เห็นเขาค่อนข้างเน้นเนาะก็คือการกินพวกอาหารเสริมแล้วก็การตรวจอันนี้อยากบอกว่ารายการตรวจเขาค่อนข้างแบบเยอะมากๆจริงๆแล้วก็ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงมากบางอันมันก็แบบเวอร์จนเกินไปใช่บางอันมันเวอร์เกินไปก็เลยบอกว่าอันที่เราสามารถตรวจได้เงี้ยที่สามารถบอกว่าการอักเสบคุณเป็นยังไงค่าน้ำตาลคอเลสเตอรอลคุณเป็นยังไงอาจจะตรวจเท่าที่เราสามารถซัพพอร์ตได้ก็พอไม่ต้องตรวจครบลิสต์ขนาดนั้นก็ได้เพราะว่าแบบค่าใช้จ่ายมันสูงมากจริงๆแล้วก็อาจจะไม่มีความจำเป็นขนาดนั้นเนาะและอาหารเสริมเขากินวันละ100 เม็ดวันละ100 เม็ดคิดดูถ้าคุณแบบว่าอาหารคุณก็ต้องกินสตริกขนาดนี้แล้วกำลังกายก็ต้องออกอยู่แล้วแล้วกินยาเป็นเม็ดวันละ100 เม็ดคุณสามารถทำได้ไหมอันนั้นคือค่อนข้างยากมากฉะนั้นก่อนที่คุณจะสเต็ปไปถึงแบบว่าอาหารเสริมแนะนำว่าอาหารที่คุณกินควรเป็นอาหารที่โอเคก่อนคืออาหารที่มีสุขภาพดีอย่างเงี้ยโลคาร์บอะไรเงี้ยเนาะกู๊ดแฟตอะไรเงี้ยค่ะไขมันที่ดีกินอย่างนั้นไปก่อนแล้วถ้าสมมติว่าจำเป็นต้องกินอาหารเสริมอาจจะไปตรวจก่อนว่าร่างกายของคุณมีปัญหาตรงไหนแล้วค่อยจำเป็นต้องกินอาหารเสริมไหมอาจจะขอปรึกษาแพทย์อีกที
ทีนึงก่อนเพราะคุณไม่จำเป็นต้องแบบว่ากินอาหารที่ครบเซต100 เม็ดขนาดนั้นอันนั้นมันก็เยอะไปแล้วมันก็มีการทดลองอะไรแปลกๆเนาะที่อาจจะยังไม่ได้รับการรับรองแต่เขาก็เขาอาจจะเขามีตังค์แล้วเขาอยากทดลองกับตัวเองแล้วกันเขาไม่ได้ทำกับคนอื่นเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อยากรู้ว่าไอ้เทคโนโลยีหรือการทดลองใหม่ๆเนาะที่ยังไม่ได้รับรองในมนุษย์แต่เขาก็อยากลองทำว่าทำให้เขาอายุยืนมากขึ้นหรือเปล่าก็ไม่แนะนำละกันก็คืออะไรที่มันสุดโต่งเกินไปก็อย่าเพิ่งไปทำละกันแต่อะไรที่มันสามารถทำได้เช่นการเปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์การเปลี่ยนแปลงการกินการออกกำลังกายอันเนี้ยเห็นด้วยคราวนี้มีคนบอกว่าคนเอเชียนะดูเด็กกว่าคนตะวันตกอันนี้เป็นเพราะเรามีคอลลาเจนเยอะมากกว่าจริงหรือเปล่าหมอเอมี่จริงๆต้องบอกว่าจริงเพราะเขาบอกว่าถ้ามีการเปรียบเทียบเนาะระหว่างคนเอเชียกับคนตะวันตกเนี่ยเขาบอกว่าคนเอเชียจะมีผิวหนังที่ค่อนข้างหนากว่าก็คือผิวหนังแท้เราจะมีอีพิเดอร์มิสกับเดอร์มิสก็คือหนังกำพร้ากับหนังแท้เนาะกับเนื้อแท้อย่างเงี้ยหนังแท้เราอะมีคำว่าไอ้ตรงเดอร์มิสอะหรือผิวหนังหนากว่าคนยุโรปจริงอันนี้คืออันที่1หลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจคือผิวหนังของเราอะพูดง่ายๆมันมี3ชั้นเนาะก็คือชั้น1ชั้น2และชั้น3นะครับเนาะชั้นแรกคือเรียกว่า epidermis นะครับเนาะชั้น2เป็นชั้นที่มีคอลลาเจนอยู่อันนี้เราเรียกว่า dermis และอันสุดท้ายก็คือเรียกว่า hypodermis สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของ dermis นั่นเองที่มีคอลลาเจนอยู่ในนั้นใช่ฉันก็เลยบอกว่าคนเอเชียก็เลยบอกว่าจริงเราอ่ะมี dermis ที่หนากว่าเราก็เลยมีคอลลาเจนที่เยอะกว่าคนฝรั่งจริงแล้วอีกอันนึงเรื่องของเมลานินเหมือนกันคือคนเอเชียแบบเราก็จะมีสีเม็ดเนาะส่วนใหญ่อ่ะคนเอเชียจะมีผิวค่อนข้างเหลืองเหลืองออกไปทางโซนอาจจะดำๆนิดนึงถ้าเป็นคนทางใต้หรือเป็นคนทางอินโดนีเซียอะไรอย่างเงี้ยก็คือเม็ดสีเราจะมีเยอะกว่าแล้วก็คล้ำกว่าคนทางยุโรปก็คือผิวขาวถูกปะฉะนั้นการที่คุณมีเม็ดสีข้อดีของเม็ดสีก็คืออะไรป้องกันแสง UV ป้องกันการที่เกิดอนุมูลอิสระเยอะจากแสงแดด UV ก็เลยทำให้อะไรทำให้คนเอเชียมีการชะลอความแก่หรือการแก่ช้าของผิวหนังนั่นเองเนาะนอกจากนี้แล้วถามว่ายังมีอะไรอีกไหมมันมีอันนึงที่น่าสนใจมากเลยเขาบอกว่าคนเอเชียจะเกิดริ้วรอยหรือ wrinkle อ่ะช้ากว่าฝรั่งรู้ไหมช้ากว่ากี่ปี5 ปีอะ10 ปี10 ปีใช่คนฝรั่งอ่ะจะเริ่มมีริ้วรอยเมื่ออายุเลข4ก็คือ40แต่เอเชียประมาณเลข5ฉันถ้าคุณมีริ้วรอยน้อยก็แน่นอนก็ทำให้คุณดูแก่ช้ากว่าอีกอันนึงที่ไปอ่านมาเหมือนกันเขาบอกว่าคนเอเชียเนี่ยเราหน้ามันกว่าใช่เพราะว่าเรามีออยล์เขาเรียกว่าตัวที่ผลิตน้ำมันของหน้าออกมาถูกไหมครับพอหน้าของเรามันกว่ามันมีเขาเรียกว่าอะไรความชุ่มชื้นตลอดเวลาถ้าเปรียบเทียบกับพวกฝรั่งหรือคนผิวขาวมากกว่าใช่คนฝรั่งเขาจะมีความแห้งของผิวมากกว่าเนาะแล้วก็โดยเฉพาะกับถิ่นที่อยู่อาศัยอย่างเงี้ยโซนยุโรปเขาก็จะค่อนข้างอากาศแห้งอากาศหนาวใช่ไหมโซนเอเชียเราอาจจะหนาวแต่มันก็ไม่ได้หนาวขนาดเขาแล้วก็ไม่ได้แห้งตลอดเวลาอย่างนั้นนะก็เลยทำให้มีความชื้นของผิวหนังมากกว่าก็เลยทำให้ดูอ่อนเยาว์กว่าเพราะฉะนั้นอย่างแรกถ้าเราอยากมีคอลลาเจนที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นน้อยหนึ่งก็คือเราต้องปกป้องตัวเองจากแสงแดดที่มันมากจนเกินไปคือแสงแดดเช้าๆก็ยังโอเคถูกไหมครับแต่ว่าแบบตอนเที่ยงหรืออะไรเงี้ยมันถือว่าแรงจนเกินไปเพราะฉะนั้นเรื่องของการใช้ครีมกันแดดก็เป็นอะไรที่สำคัญเพื่อป้องกันไม่ให้มีความเสื่อมของผิวหนังได้ของเราเมลมากขึ้นและอันที่2ก็คือการสร้างคอลลาเจนต้องเข้าใจก่อนว่าคอลลาเจนสร้างมาจากอะไรนะครับเนาะ1คือโปรตีนแหละโปรตีนกรดอะมิโนนะครับเนาะที่มาสร้างเรื่องของโปรตีนและอันอื่นก็คือเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระเข้าไปในร่างกายไม่ว่าจะเป็นคนรู้จักวิตามินซีวิตามินอีอันนี้ก็เป็นเบสิกที่ทำให้คอลลาเจนของเราสร้างเพิ่มได้มากยิ่งขึ้นใช่ฉันก็คือก่อนที่คุณอาจจะแบบสเต็ปไปหาผลิตภัณฑ์ต่างๆกระนาดูก่อนว่าอาหารที่คุณกินโอเคไหมแล้วก็มีงานวิจัยพบว่าระหว่างคุณกินอาหารเสริมพวกคอลลาเจนเนี้ยกับกินพวกน้ำซุปกระดูกหรือเอ็นเนี้ยน้ำซุปกระดูกกับเอ็นดีกว่าด้วยซ้ำได้คอลลาเจนมากกว่าใช่เมื่อกี้ที่เราพูดถึงไบรอัน จอห์นสันไปที่จริงเขาก็บอกว่าการนอนเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดสำหรับเขาเลยงานวิจัยก็พบว่าคนที่นอนน้อยกว่า5 ชั่วโมงต่อวันเนี่ยทำให้อายุของหัวใจเนี่ยแก่กว่าอายุจริงถึง5 ปีเลยทีเดียวลองคิดดูไม่งั้นเนี่ยตอนนี้คุณอายุ35แต่หัวใจของคุณอายุ40 ปีไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูเนี่ยการนอนเป็นอะไรที่สำคัญมากจริงๆงานวิจัยของ National Library of Medicine เนี่ยเขาบอกไว้ว่าถ้าใครที่นอนน้อยกว่า6 ชั่วโมงต่อวันในระยะเวลาที่นานเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อเรื่องของหัวใจเลยทำให้เกิดภาวะหัวใจสั่นพลิ้วหรือเราเรียกว่า AF ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วมากกว่าคนปกติถึงได้ 10% เลยและทำให้เกิดภาวะหัวใจเต้นอ่อนแรงลงเนี่ยมากกว่าคนทั่วไปถึง 13% เลยต่อมาเนี่ยเรื่องของการนอนที่น้อยไปมากกว่า6 ชั่วโมงเนี่ยทำให้ร่างกายผลิตเมลาโทนินฮอร์โมนแห่งการนอนน้อยลงฮอร์โมนแห่งการนอนเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญทำให้ร่างกายเหมือนหยุด
ได้พักผ่อนแต่พอเมลาโทนินของคุณผลิตน้อยทำให้ระบบอื่นมันทำงานมากขึ้นระบบพวกสารสื่อประสาทระบบการกระตือรือร้นระบบพวกอัตโนมัติต่างๆมันสลับกันไงมาสรุปอันนี้มีผลิตน้อยร่างกายไม่ได้พักแล้วไอ้ที่ทำให้กระตุ้นร่างกายทำงานตลอดเวลามันเพิ่มมากยิ่งขึ้นหมายความว่าคุณก็นอนไม่ดีร่างกายคุณทำงานหนักมากกว่าเดิมทำให้คุณมีความเสี่ยงเป็นโรคอื่นๆได้ง่ายมากขึ้นและอันสุดท้ายก็คือยิ่งคุณนอนน้อยมากเท่าไหร่เนี่ยคุณมีความเสี่ยงที่จะกินอาหารที่มีแคลอรี่สูงมากยิ่งขึ้นและกินเป็นอาหารที่แบบมันไม่ดีต่อสุขภาพพูดอย่างนี้แล้วกันนะพอคุณกินอาหารที่มีแคลอรี่มากขึ้นและไม่ดีต่อสุขภาพเนี่ยคุณก็เสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวานโรคอ้วนได้มากกว่าคนอื่นตรงกันข้ามนอนเยอะๆเลยได้ไหม มากไปก็ไม่ได้มากไปก็ไม่ได้งานวิจัยก็บอกว่าถ้าคุณนอนมากกว่า9ชั่วโมงต่อวันมากเกินไปเนี่ยโดยเฉพาะคนที่แบบนอนดึกตื่นสายนอนหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปเนี่ยคนพวกนี้ก็จะมีความเสี่ยงที่เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจได้ถึง 38% เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือการนอนมันจะนอนยังไงให้มันดีที่สุดหมอมีการนอนต้องบอกก่อนว่าก็ขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมด้วยใช่ป่ะว่าเราควรจะแบบว่ามีการเตรียมตัวกันก่อนนอนก่อนไม่ใช่ว่าคุณจะเข้านอนแล้วคุณยังแบบสไลด์อยู่เลยสไลด์ทุกอย่างอ่านข่าวอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เกิดความเครียดใช่ไหมคุณก็ไม่สามารถนอนได้ฉะนั้นก่อนที่คุณจะนอนอย่างน้อยสัก 1-2 ชั่วโมงควรจะคูลดาวน์ร่างกายก่อนไม่ว่าคุณอาจจะแบบเปิดเสียงเพลงฟังกล่อมคอก็ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือคุณจะอ่านหนังสือก็ได้แต่ไม่ขอเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะเป็นหนังสือธรรมดาอะไรที่เป็นกระดาษอย่างเงี้ยก็ได้เนาะหรือบางคนจะแบบว่าสวดมนต์ก่อนนอนนะคะหรือว่าจะแบบนั่งเมดิเททเนาะหรือว่าการแบบว่าทำสมาธิอะไรก็ได้ที่ทำให้รู้สึกช้าลงและผ่อนคลายนะเป็นการเตรียมตัวที่ดีสำหรับนอนอันดับที่2ก็คือขึ้นอยู่กับอุณหภูมิเหมือนกันเพราะว่าอะไรเพราะปัจจุบันนี้เมืองไทยค่อนข้างร้อนมากเนาะโดยเฉพาะในกรุงเทพเราเนี้ยฉะนั้นถ้าสมมติว่าคุณสามารถซัพพอร์ตที่สามารถมีแอร์ได้การที่ใช้แอร์แล้วก็เปิดอุณหภูมิมาสัก 22-25 องศาเนี่ยก็อาจจะทำให้เรานอนหลับได้ดีขึ้นเนาะอันที่3เสียงเนาะเพราะถ้าคุณมีเสียงเนี่ยเสียงดังเยอะแยะมากมายหรือที่เขาบอกว่าถ้าคุณนอนกับสามีอาจจะนอนได้ไม่ดีเพราะว่าอะไรเพราะมีเสียงรบกวนเสียงโกนอะไรอย่างเงี้ยเสียงก็สำคัญเหมือนกันถ้าคุณแบบว่าอยู่ในเสียงที่แบบว่ามันเงียบสงัดอย่างเงี้ยก็ทำให้เรานอนได้ดีเนาะอันที่4อาจจะเคยคุยไปแล้วก็คือเรื่องของแสงไฟถ้าคุณมีแสงไฟเนี่ยจะไปกระทบกับฮอร์โมนที่การหลั่งเหมือนกันโดยเฉพาะฮอร์โมนแห่งการนอนหรือเรียกว่าเมลาโทนินเพราะว่าถ้ามีไฟปุ๊บเมลาโทนินหายปั๊บเลยฉะนั้นคุณก็ต้องทำให้ห้องมันมืดมากพอที่ควรจะนอนได้ดีเนาะแล้วก็ถัดมาอันสุดท้ายก็คือเตียงนอนต่างๆว่าหมอนโอเคไหมเตียงโอเคไหมอะไรต่างๆโอเคไหมถ้าสิ่งเหล่านี้พร้อมเนี่ยก็เหมาะกับการนอนละจริงๆก็อยากเสริมหมอมีอย่างหนึ่งแล้วกันว่าทั้งหมดพูดมาเนี่ยจริงทั้งหมดเลยเรื่องของปัจจัยภายนอกเนาะว่าห้องนอนเตียงต่างๆแสงไฟอุณหภูมิเนี่ยควรให้มันเหมาะสมที่เราชอบด้วยแล้วร่างกายเราจะได้พักผ่อนจริงๆแต่อีกอันนึงที่งานวิจัยเขาบอกว่าเป็นอะไรที่สำคัญคือการนอนตรงต่อเวลาทุกวันเป็นเหมือนสเกจจูลว่าคนเป็นแพทเทิร์นเป็นแพทเทิร์นอันนั้นมันตรงกับนาฬิกาชีวิตของเรามากที่สุดพอมันตรงกับนาฬิกาชีวิตของเราร่างกายเราก็ฟื้นฟูเรื่องของสมองในการทำงานการฟื้นฟูร่างกายลดการอักเสบหรือเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันของเราก็จะดีมากยิ่งขึ้นใช่ฉะนั้นอันนี้อาจจะมีปัญหากับคนที่ต้องทำงานเป็นกะนิดนึงเนาะเพราะว่าการทำงานเป็นกะหมายความว่าอะไรหมายความว่าคุณอาจจะได้พักผ่อนกินอะไรไม่ค่อยตรงเวลาอย่างเงี้ยก็จะทำให้ร่างกายรวนง่ายหรือเป็นโรคได้ง่ายโดยเฉพาะโรคที่มีโรคเรื้อรังได้ง่ายกว่าคนทั่วไปอีกอันนึงหมอมีการที่เรานั่งโต๊ะนานๆวันละ10ชั่วโมงเนี่ยจะทำให้อายุร่างกายของเราเพิ่มขึ้นถึง8ปีอันนี้เป็นเพราะอะไรครับจริงๆบอกว่าการที่คุณนั่งโต๊ะนานๆก็คือเราเรียกว่า sedentary lifestyle หรือว่าเป็นความเหนื่อยนิ่งมากเกินไปเนาะพอเรามีความเหนื่อยนิ่งแน่นอนก็คืออะไรก็คือ1ร่างกายสูบฉีดของร่างกายก็ไม่มีไงหัวใจก็ทำงานช้าไม่มีการแบบว่าการเติบโตการเคลื่อนไหวเลยใช่ปะกล้ามเนื้อคุณก็ไม่ได้ใช้งานซึ่งสิ่งเหล่านี้พอทำให้เกิดขึ้นก็คือทำให้เกิดการอักเสบเนาะแล้วก็ไม่มีการซ่อมแซมมีอะไรเกิดขึ้นก็เลยทำให้ร่างกายคุณค่อนข้างเสื่อมได้ค่อนข้างเร็วอีกอันนึงเนี่ยที่ไปอ่านมาเขาบอกว่ากล้ามเนื้อต้นขาของเราเนี่ยและเรื่องของความแข็งแรงในด้านเนื้อต้นขาสามารถบ่งบอกถึง longevity หรืออายุยืนของเราได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยกล้ามเนื้อต้นขาเป็นกล้ามเนื้อที่ใหญ่มากและให้พลังแรงมากเราใช้กล้ามเนื้อต้นขาในการทำอะไรการเดินการนั่งการปีนทุกอย่างถูกไหมครับการทรงตัวแล้วกล้ามเนื้อต้นขาเนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้กล้ามเนื้อในร่างกายของเราและกระดูกเนี่ยมันเชื่อมต่อกันได้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นขาเนี่ยก็บ่งบอกได้เหมือนกันนะว่าเราสามารถอายุยืนได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าขาใหญ่แล้วอายุยืนเนาะ ขาใหญ่กับกล้ามเนื้อขามันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายสร้างกล้ามเนื้อที่ขาก็สามารถทำให้คุณเนี่ยทรงตัวได้ดีมากขึ้นการที่จะเกิดอุบัติเหตุการล้มการ
ที่ทำให้ออกกำลังกายของคุณก็จะดีมากขึ้นแล้วรวมไปถึงเรื่องของกล้ามเนื้อของขาเนี่ยทำให้สมองคุณหัวใจของคุณทำงานได้ดีมากขึ้นด้วยใช่แล้วที่สำคัญก็คือว่าถ้าสมมติว่าคุณมีการออกกำลังกายการเคลื่อนไหวเนี่ยการออกกำลังกายหมายถึงอะไรหนึ่งคุณจะทำเป็นพวกเวทก็ได้ที่มี resistance training ใช่ปะสองคุณจะออกกำลังกายในแง่ทำให้เหมือนกับว่าเราเรียกว่า cardio aerobic ละทำให้หัวใจแบบเต้นแรงมากขึ้นปอดแข็งแรงมากขึ้นก็ได้หรือ3คุณจะเป็นการยืดเหยียดก็ได้แบบพวกโยคะอะไรอย่างเงี้ยทั้งหมดเหล่านี้ทำให้อะไรทำให้เทโลเมียร์ของคุณนั่นแหละยาวขึ้นเนาะแล้วก็เป็นการลดอนุมูลอิสระต่างๆที่ทำให้เกิดความแก่ต่างๆหรือความเสื่อมต่างๆของร่างกายได้แต่มีข้อยกเว้นนิดนึงการที่คุณจะออกกำลังกายควรจะเป็น moderate exercise ถ้าร่างกายคุณไม่ไหวหรือร่างกายคุณไหวแค่เนี้ยแต่ถ้าคุณจะทำ vigorous exercise หรือ exercise ที่ค่อนข้างแบบว่า intense หนักมากเช่นวิ่งมาราธอนอะไรพวกเนี้ยคุณจะต้องมีการเทรนที่เหมาะสมก่อนไม่งั้นมันก็ทำให้ร่างกายคุณพังได้เหมือนกันแล้วกับการคนที่นั่งสมาธิเป็นประจำเนี่ยมี biological age ลดลงถึง5 ปีก็มีงานวิจัยพบว่าถ้าเรานั่งสมาธิเป็นประจำเนาะไม่ว่าจะเป็นสวดมนต์หรือนั่งสมาธิฟังเพลงอะไรอย่างก็ได้ทำให้คุณเนี่ยมีการอักเสบนะลดลงคอร์ติซอลความเครียดลดลงเช่นเดียวกันก็จะทำให้คุณมีเทโลเมียร์ที่ยาวขึ้นเนาะแล้วก็ทำให้ป้องกันโรคต่างๆได้ดีมากขึ้นยิ่งด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูทั้งหมดในวันนี้เนี่ยที่เราพูดกันก็คือเราอยากจะมีอายุที่ยืนมากยิ่งขึ้นและมี health span ก็คือมีไม่ป่วยเป็นโรคและมีสุขภาพที่แข็งแรงตอนที่เรามีอายุยืนขึ้นไปด้วยเพราะฉะนั้นมันมีหลายปัจจัยเนาะทั้งปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายในแต่ว่าเราลองมาปรับเปลี่ยนเรื่องของพฤติกรรมก่อนละกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนอนการนั่งการกินลดความเครียดหรือรวมไปถึงการเข้าสังคมและการนั่งสมาธิเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยมันเริ่มได้จากที่ตัวคุณถูกไหมคุณสามารถเริ่มได้เลยตั้งแต่วันนี้ได้เลยแล้วมันจะทำให้สุขภาพของคุณดีมากยิ่งขึ้นและนี่คือรายการ Dr. Talk Podcast ที่หมอและผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพจะมาพูดคุยประเด็นเรื่องสุขภาพต่างๆถ้ามีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้นะครับแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับสวัสดีค่ะ